สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมช่วงนี้เนี่ยทุกคนสนใจกลุ่มสกินแคร์ของนักการเมืองกันหมดเลยเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าอาชีพนักการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอาชีพที่โหดร้ายต่อผิวมากๆไม่ว่าจะเป็นการตากแดดเจอฝุ่นความร้อนความเครียดนอนน้อยต่างๆนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยอิงก็เลยได้ติดต่อสอบถามแล้วก็รวบรวมสกินแคร์ต่างๆที่เหล่านักการเมืองเขาใช้กันมาเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิงคุณพิธาคุณไอซ์นะครับคุณโจไบเดนกับคุณปูตินก็ติดต่อไปเหมือนกันนะครับแต่แกไม่ตอบและส่วนตัวนะอิงก็เป็นคนที่คิดเหมือนกันนะครับว่าการเลือกสกินแคร์เนี่ยสามารถบ่งบอกหลายๆอย่างได้เลยเกี่ยวกับคนคนหนึ่งเพราะเพื่อนๆทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้ความคิดแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะคนนี้จะใส่ใจกับอะไรการตลาดหวือหวาหรือว่างานวิจัยและวิทยาศาสตร์กลิ่นและเนื้อสัมผัสหรือว่าข้อมูลหลังกล่องการมองการไกลและปกป้องผิวหรือว่าการค่อยมารักษาทีหลังดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาดูกันว่าคนที่จะมาบริหารประเทศของเราเนี่ยบริหารผิวของตัวเองยังไงก่อนมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาหรือว่าให้ความรู้ให้กับพวกเขาได้บ้างไปดูกันก่อนอื่นเลยเนี่ยเองเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีความสนใจความเข้าใจหรือว่าความหมกมุ่นเกี่ยวกับสกินแคร์ซึ่งก็ไม่เป็นไรเลยนะครับอิงเองก็ไม่มีความรู้ในด้านการบริหารประเทศเหมือนกันวันนี้เนี่ยอิงจะมาพลิกหลังกล่องแบบขำๆนะครับหยอกเล่นแบบสไตล์เด็กเนิร์ดไม่มีเพื่อนเล่นนะแล้วก็เป็นการให้ความรู้เป็นหลักนะครับและมุมมองทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยเกี่ยวกับสกินแคร์นะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าอิงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับนโยบายของแต่ละคนคนแรกนะครับคุณพิธากับคุณโอกันแดดที่พวกเขาใช้มาตลอดการหาเสียงก็คือเองโกซูเปอร์ไลท์ล้อเล่นนะครับตัว Super Goop Mineral Matte Screen Broad Spectrum Sunscreen SPF 40 PA บวก 3 นะครับราคา950 บาทสำหรับ20 ml โอเคตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดด Mineral ล้วนนะครับแปลว่าเขาใช้ฟิลเตอร์ที่มาจากแร่อย่างเดียวเลยได้แก่ Titanium Dioxide 1% แล้วก็ Zinc Oxide 17% นะครับซึ่งได้ค่าการป้องกันแค่ SPF 40 PA บวก 3 เท่านั้นกัน UVB กับ UVA ได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับส่วนตัวเองคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งนานๆอย่างเช่นการหาเสียงหลังรถนะครับคือถ้าเกิดอยากได้ค่าการป้องกันที่สูงกว่านี้เนี่ยทางผู้ผลิตอย่างเราเนี่ยจะต้องอัดแร่เข้าไปเพิ่มอีกเยอะเลยซึ่งแน่นอนมันจะทำให้เนื้อเหนียวสากแล้วก็ขาววอกจนใช้ยากมากเพราะว่าแร่เนี่ยมันมีสีขาวจั๊วะเลยส่วนตัวเนี่ยอิงเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกันแดดมิเนอรัลล้วนแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดไม่กันแดดได้น้อยเนี่ยมันก็จะขาววอกไปเลยอิงจะชอบกันแดดประเภทที่เรียกว่าเคมีคอลมากกว่านะครับเพราะว่าเขาจะใช้ฟิลเตอร์ที่ไม่ได้ทำมาจากแร่หรือว่ากันแดดแบบไฮบริดก็ดีเหมือนกันนะครับมันคือการผสานฟิลเตอร์แบบมิเนอรัลกับเคมีคอลเข้าด้วยกันก็จะเนื้อดีกว่าไม่ขาววอกนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการกันแสงสูงกว่าด้วยซึ่งขอพูดเสริมเรื่องการเมืองเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกันแดดอเมริกันด้วยละกันทุกคนรู้ว่าอิงเป็นทีม USA นะครับ Oh saying can you see baby แต่อยากให้คุณลุงโจเนี่ยเมมเบอร์ออยไว้บ้างเร่งให้เขาอนุมัติฟิลเตอร์เคมีคอลใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพได้แล้วเพราะตอนนี้บอกเลยว่ากันแดดอเมริกันเนี่ยล้าหลังทั่วโลกประมาณ20 ปีแล้วกันแดดเคมีคอลของแบรนด์ Super Goop เองเนี่ยโบราณมากนะครับสู้ของยุโรปกับเอเชียไม่ได้เลยดีหลายคนที่อเมริกาเนี่ยเขาตั้งสันนิษฐานแล้วก็กระซิบมานะครับว่าเป็นเพราะนายทุนบริษัทเคมีใหญ่ๆแล้วก็เจ้าของเหมืองแร่ที่กำลังล็อบบี้นักการเมืองอเมริกาไม่ให้เปลี่ยนกฎหมายอยู่นะครับใดๆก็ตามเนื้อของตัวนี้เนี่ยอิงว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับกันแดดประเภทมิเนอรัลล้วนนะเขาแก้ไขปัญหาขาววอกจากตัวฟิลเตอร์โดยการใส่สิ่งที่เรียกว่าไอรอนออกไซด์นะครับมันเป็นสีเนื้อคล้ายกับรองพื้นของเราเลยทำให้เวลาใช้แล้วหน้าไม่ลอยนะครับเนื้อเป็นซิลิโคนเบสเลยนะครับมันจะเซ็ตตัวแบบลื่นๆแล้วก็ให้ความแมตต์แบบจริงจังมากไม่มันเยิ้มสมชื่อนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ชุ่มชื้นอิงว่าเหมาะสำหรับคนที่มีผิวธรรมดากับผิวมันนะครับแต่ส่วนตัวอิงขอไม่ร่วมพักนะครับเพราะยังคิดว่ามีตัวที่คุณสมบัติคล้ายกันแต่ว่าส่วนผสมเนื้อแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าคุณพิธาคุณโอ sit back relax เอาเวลาไปสู้สวไปดูแลบ้านเมืองนะครับทางนี้อิงรับมอบหมายดูแลและคัดเลือกสกินแคร์ให้เองคุณพิธาบอกถามฉันสักคำหรือยังเอาตรงๆแบบไม่รับสปอนเซอร์เลยนะอิงว่าตัวที่อาจจะดีกว่าก็คือ Ingo Super Light ล้อเล่นนะครับ La Roche-Posay Anthelios XL Dry Touch SPF 50+ นะครับราคา 1,400 บาทสำหรับตั้ง50 ml ตัวเนี้ยเหมาะมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตัวนี้เป็น Hybrid Sunscreen นะครับใช้ฟิลเตอร์ทั้งหมดตั้ง8ตัวและมีตัวรุ่นใ
หม่ๆจากทาง EU เยอะมากเลยนะครับได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวก PA บวก C กันทั้ง UVB แล้วก็ UVA ได้สูงกว่าตัว Super Group มากๆเลยนะครับแล้วส่วนตัวเนี้ยอิงก็ชอบเนื้อมากกว่าด้วยนะครับมันอาจจะหนักกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าเนื้อมันเป็นครีมนุ่มๆไม่มีความขาววอกเลยนะครับมีความชุ่มชื้นแล้วก็ฉ่ำวาวอยู่ประมาณนึงตอนเริ่มทาแต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็เซ็ตตัวแบบแมตต์คล้ายๆกันเลยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันกับผิวผสมนะครับและตัวนี้ก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีกว่าตัว Super Group ด้วยนะครับเหมาะกับการอยู่กลางแจ้งนานๆมากกว่าหาเสียงหลังรถกระบะได้เลยนะครับคนต่อไปนะครับคุณอิงชัยธรไม่ใช่วรันธรไม่ใช่แพทองธารชินวัตรนะครับวันก่อนเนี่ยคุณอิงเขาเพิ่งทำ Q&A ตอบคำถามเรื่องสกินแคร์แล้วก็เมคอัพที่ใช้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างคุณอิงใช้La Mer The Cleansing Gel นะครับราคา 4,600 บาทสำหรับ 200 ml ก็เป็นคลีนเซอร์ที่อิงชอบมากเลยนะครับมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลนะครับที่สามารถI can't do it อิงทำไม่ได้นะอิงไม่สามารถสนับสนุนสิ่งนี้ได้จริงๆคุณอิงฟังอิงดีๆนะมันคือสารทำความสะอาดหรือ surfactant ต้นทุนน้อยนิดนะครับใส่กับสาหร่ายไสยศาสตร์ที่แทบจะไม่มีงานวิจัยสนับสนุนเลยแต่เอาตรงๆนะถ้าคุณอิงยินดีที่จะจ่ายแล้วก็ชอบมันเนี่ยอิงไม่ได้มา judge เลยก็ตัวแม่อยากจะใช้ละแม่I can respect that แต่อยากจะฝากไว้กับหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วกันนะครับว่าจากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยขั้นตอนล้างหน้ามันเป็นขั้นตอนที่เราสามารถ save cost หรือว่า save เงินได้มากที่สุดแล้วเพราะหน้าที่หลักของ cleanser ก็คือการทำความสะอาดผิวให้ดีโดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเท่านั้นเองสำหรับใครที่มีงบจำกัดเนี่ยเอาเงินไปลงพวกกันแดด moisturizer หรือว่าเซรั่มต่างๆดีกว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่บนหน้าเรานานๆนะครับเราจะได้รับผลประโยชน์จากมันได้แบบเต็มที่ไปกันต่อเลยนะครับตัวต่อไปที่คุณอิงใช้เพื่อลบเครื่องสำอางเนี่ยก็คือตัว Fansol Mouth Cleansing Oil ราคา 730 บาทสำหรับ 120 ml นะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหรอกแต่ว่าส่วนตัวอิงชอบมากเจ้าของเนี่ยเขาเป็นอากงคนหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยภรรยาของเขามีผิวแพ้ง่ายมากๆคุณเคนจิเนี่ยเขาก็เลยลงมือทำสกินแคร์เองเลยนะครับที่มันอ่อนโยนพอสำหรับเมียของเขาCouple Goals เปิดรับสมัครแฟนด่วนเดี๋ยวอิงจะทำสกินแคร์ให้เองครับตัวที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเขามาหลายปีมากๆแล้วนะครับก็คือตัว Cleansing Oil ตัวนี้เลยเขาใช้น้ำมันสังเคราะห์อย่างเช่นตัว Cetyl Ethyl Hexanoate กับกลุ่ม Caprylyl Caprate นะครับควบคู่กับน้ำมันพืชดีๆนะครับอย่างเช่น Meadow Foam Seed Oil แล้วก็น้ำมันจากถั่วเหลืองตัวพวกนี้มันจะช่วยละลายเครื่องสำอางได้ดีมากๆแล้วก็เป็นน้ำมันกลุ่มที่มีความไหลลื่นสบายผิวแล้วก็ล้างออกง่ายด้วยอิงคิดว่าโอกาสการอุดตันต่ำมากนะครับนอกจากนี้ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ส่วนตัวอิงก็ไม่ได้แสบตาด้วยอิงว่าน่าลองมากเลยนะครับแต่ว่าเหมือนจะหาซื้อได้แค่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นตัวนี้กว่าจะได้มาเมื่อวานคนขับวิ่งทั่วกรุงเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณอิงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นนะครับเป็นแบรนด์ที่ underrated มากๆต่อไปนะครับคุณอิงเขาใช้รองพื้นของ Tom Ford นะครับราคา 5,200 บาทสำหรับ 30 ml คุณอิงบอกว่ามีค่า SPF หรือว่าค่ากัน UVB นะครับเท่ากับ 50 แล้วก็ค่า PA หรือว่าค่ากัน UVA บวก 4 ซึ่งก็คือสูงที่สุดทั้งคู่แล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการจะได้ SPF 50 PA บวก 4 เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ในปริมาณ 2 มิลลิกรัม per centimeter square หรือว่า 1/4 ช้อนชาสำหรับหน้าหรือไม่เพราะมันคือปริมาณที่ผู้ผลิตใช้ทดสอบในห้องแลบนะครับเพื่อได้ค่า SPF กับ PA ที่เราเนี่ยโฆษณาอยู่หน้ากล่องซึ่งแน่นอนว่าในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครใช้รองพื้นถึงปริมาณนี้อยู่แล้วเพราะน่าจะกลายเป็นก้อนเค้กไปเลยนะครับอย่างคุณอิงเองเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเขาทาแค่บางๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางได้ค่า SPF 50 PA บวก 4 แน่นอนเราถึงต้องทากันแดดจริงจังตัวนึงก่อนลงรองพื้นเสมอซึ่งคุณอิงเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับปกติเขาใช้ตัว Eucerin Sensitive Protect Sun Fluid SPF 50 ราคา 1,350 บาทสำหรับ 50 ml นะครับตัวนี้เป็นกันแดด Hybrid Sunscreen เหมือนกันนะครับที่ใช้ฟิลเตอร์ทั้งแบบ Mineral แล้วก็ Chemical รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าผสมกันดูจากฟิลเตอร์เบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพการกันแสงที่ดีมากๆเนื้อเนี่ยออกมาเป็นน้ำ Fluid เลยนะครับทาง่ายมากๆมีความขาวแค่นิดหนึ่งตอนต้นนะครับแต่ว่าเบลนด์เข้ากับสีผิวธรรมชาติได้ดีเลยเซตตัวออกทางแมตต์สมกับชื่อเลยนะครับส่วนตัวเองคิดว่าเหมาะสำหรับคนผิวมันแล้วก็ผิวผสมไม่มีน้ำหอมแล้วก็ยังกันน้ำได้ด้วยนะครับตัวนี้อิงให้ผ่านเลยนะครับสำหรับการใช้ออกแดดจัดๆแล้วก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งคุณอิงบอกว่าใช้ทั้งก่อนแล้วก็หลังเมคอัพแล้วก็โบกลงมาถึงคอด้วยนะครับเพราะว่ากลัวฝ้ามากๆขอปรบมือให้เลยนะครับจริงๆหลายๆคนได้ถามอิงเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าเราควรจะรีแอพพลายกันแดดระหว่างวันยังไงลงทับเมคอัพเลยได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยดีที่สุดนะครับคือการล้างหน้าแล้วก็ลงใหม่อยู่แล้วแหละแต่แน่นอนไม่ใช่ทุกคนมีเวลาหรือว่า
สามารถทำสิ่งนั้นได้เพราะฉะนั้นการลงทับเมคอัพเลยเนี่ยมันก็ดีกว่าการไม่ลงอะไรเลยอยู่แล้วเอาจริงๆคุณอิงดูมีความรู้เรื่องสกินแคร์เยอะนะอยากชวนมาถ่ายคลิปเปิดกลุ่มสกินแคร์กันเลยน่าจะสนุกนะครับต่อไปนะครับคุณไอซ์หลายๆคนอาจจะงงแล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครจากพรรคฝ่ายค้านบ้างเลยจะบอกว่าอิงทักพรรคลุงไปแล้วซึ่งเอาจริงๆเนี่ยอิงก็อยากรู้นะว่าลุงป้อมใช้อะไรแล้วถ้าเกิดเขาใช้อิงกุอะถ้าใช้อิงกุหรอบางทีการเมืองก็อย่าอินมากนะครับอะไรถูกหรือผิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนมองปะปัญหาเข่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อย่าบูลลี่กลับมาที่คุณไอซ์นะครับเขาก็ได้เปิดกลุ่มสกินแคร์ของตัวเองไปบน Facebook เมื่ออาทิตย์นี้เหมือนกันอย่างแรกเลยคุณไอซ์บอกว่าใช้เต่าเหยียบโลกราคา39 บาทนะครับนางบอกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนที่มีเหงื่อเนี่ยควรจะลองสักครั้งทำให้ไม่มีกลิ่นตัวลดเหงื่อได้ดีมากนะครับปั่นจักรยานเหงื่อออกวันละ2 ลิตรก็เอาอยู่เป็นตัวที่ช่วยชีวิตนางสุดๆเอาจริงๆอิจฉาคนที่ไม่มีเหงื่อเนอะอิงเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมากเหมือนกันเข้าใจคุณไอซ์เลยพวกเรามันคน ABCC11 ทำงาน OT สุดๆเป็นจีนตัวหนึ่งนะครับที่คนเอเชียส่วนน้อยจะมีเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีเหงื่อเยอะแล้วก็มีกลิ่นตัวบ้างด้วยถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมสามารถไปกดดูได้ในวิดีโอนี้เลยนะครับอิงก็เคยอธิบายแบบเต็มๆไปแล้วซึ่งสำหรับพวกเราเนี่ยการหาผลิตภัณฑ์สำหรับรักแร้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากพอสมควรเลยนะเต่าเหยียบโลกตัวนี้อิงยังไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองดูแต่ว่าเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนละกันตัวแรกคือ ammonium alum นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแร่ที่เราเรียกว่าเป็น astringent นะครับแปลว่ามันสามารถกำจัดความมันได้และน้องมีฤทธิ์ของการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ด้วยมี talc นะครับตัวนี้เป็นแป้งเลยสามารถทำหน้าที่อุดรูขุมขนไม่ให้เหงื่อมันไหลออกมาได้แล้วก็มี menthol นะครับตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกเย็นๆใช้แล้วสดชื่นนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่พบประวัติของคนแพ้ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดแพ้เนี่ยสามารถนำไปสู่การระคายเคืองแล้วก็รักแร้ที่คล้ำได้นะครับใครที่มีประวัติแพ้น้ำหอมหรือว่าอะไรที่มีความเย็นๆเนี่ยให้เลี่ยงส่วนผสมนี้เอาไว้เลยนะครับโดยรวมเองว่าเป็นสูตรที่เรียบง่ายมากๆเลยนะทำหน้าที่ระงับเหงื่อแล้วก็กลิ่นได้ดีถือว่าเป็นไอเทมถูกและดีตัวหนึ่งเลยตัวต่อไปที่คุณไอซ์ใช้ก็คือ Smoothie Gold Advanced Skin Recovery Cream ราคา325 บาทสำหรับ30 กรัมเป็นครีมจากลายทองคำของ Smoothie เขานะครับคุณไอซ์บอกว่าทำให้ผิวแข็งแรงเป็นตัวกันตายที่ใช้มาตลอดถ้าดูจากส่วนผสมนะตัวนี้มีสารก่อเนื้อเยอะมากเลยนะครับพวก beeswax fatty alcohols แล้วก็ emollients หนักๆส่วนตัวนะอิงคิดว่ามันทำให้เนื้อแน่นเกินไปนิดนึงนะครับเกลี่ยแล้วก็ซึมค่อนข้างยากต้องใช้แรงถูเยอะเลยนะครับอิงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเนื้อแนวนี้เท่าไหร่แต่ว่าพอมันซึมแล้วก็เซ็ตตัวแล้วเนี่ยก็ออกทางแมตต์เลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรมาเคลือบผิวอยู่เลยเหมาะกับคนที่มีผิวมันผิวผสมนะครับแต่ว่าอิงว่าชุ่มชื้นไม่พอสำหรับคนที่มีผิวแห้งสาร active ingredient ชูโรงของเขานะครับตัวแรกก็คือ retinol palmitate เป็นอนุพันธ์วิตามิน A รูปแบบที่อ่อนที่สุดเลยวิจัยสนับสนุนน้อยมากนะครับว่ามันสามารถแปลงเป็น retinoic acid เพื่อทำงานบนผิวของเราได้จริงๆแล้วก็แน่นอนมีทองคำนะครับซึ่งไม่มีงานวิจัยดีๆสนับสนุนเรื่อง anti aging เลยเพราะฉะนั้นส่วนตัวนะอิงคิดว่ามันเป็นครีมที่ยังไม่ได้ว้าวในแง่ของส่วนผสมแต่ก็ทำหน้าที่ได้ในการเป็น moisturizer ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระเหยของน้ำออกจากผิวนะครับในแง่อื่นส่วนตัวอิงยังไม่ได้หวังผลนะครับสุดท้ายนะครับมาดูสกินแคร์ของมาดามเดียกันบ้างดีกว่านางใช้ตัว Kose Sun Cut Essence in UV Protect Spray SPF 50 PA+4 นะครับราคา320 บาทสำหรับ50 กรัมปัญหาตอนนี้ก็คืออ่านส่วนผสมอะไรไม่ออกเลยคิมิโนโตนิโตชิบะฮอนดามิซูบิชิเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอิงจะพูดถึงกันแดดประเภทสเปรย์โดยรวมแล้วกันนะครับกันแดดประเภทนี้เนี่ยเราต้องใช้ในปริมาณ1/4 ช้อนชาเท่ากันเลยซึ่งทางองค์กร Cancer Council ของออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ได้นำกันแดดสเปรย์พวกนี้ไปลองทดสอบดูนะครับเขาพบว่ามันต้องบีบค้างเป็นเวลาประมาณ12 วิเลยนะครับกว่าจะได้ปริมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆนะอิงว่าคนส่วนใหญ่อาจจะบีบไม่ถึงเพราะหายใจไม่ออกนะครับแล้วก็กลัวกันแดดหมดซึ่งก็เป็นความกลัวที่ valid มากๆเลยนะครับเพราะว่าข้างในกระป๋องสเปรย์พวกนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยสาร propellant หรือว่าสารตัวที่ช่วยให้กันแดดมันกระจายไปในอากาศนะครับมากถึง 30% เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยกันแดดอยู่ในนี้ค่อนข้างน้อยกว่าที่โฆษณาไว้เยอะมากส่วนตัวเองเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยแนะนำกันแดดสเปรย์เป็นกันแดดหลักสักเท่าไหร่อาจจะเหมาะกับการ reapply ระหว่างวันซะมากกว่านะครับใครอยากทราบรูทีนของใครอีกนะครับช่วยกันสอบถามไปหาพวกเขาหน่อยล่าสุดเดี๋ยวคุณเศรษฐาจะตอบมาวันนี้แล้วก็คู่หนึ่งที่สงสัยมากเลยคือใครรู้ไหมหมอเก่งกับคุณไอติมที่พีคมากคือเมื่อกี้ก่อนเปิดกล้องผู้จัดการคุณไอติมเพิ่งโทรกลับมาบอกว่าเท่าที่ทราบคุณไอติมไม่ได้ใช้อะไรเลยพยายามบอกหลายทีแล้วว่าให้ทา
มานี่เดี๋ยวอิงจัดรูทีนให้เองสงสารมากแต่เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้อีกทีบน Facebook แล้วก็ TikTok ของอิงแล้วกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็จริงๆเนี่ยเดี๋ยวอิงจะมีรายการใหม่มาเร็วๆนี้ด้วยนะครับเป็นรายการเปิดกลุ่มสกินแคร์ของคนนอกวงการบิวตี้ชื่อว่านักสืบสกินแคร์เพราะว่าจะเป็นแนวเกมโชว์ปริศนาคืออิงอาจจะไม่รู้ว่ากำลังวิเคราะห์สกินแคร์รูทีนของใครอยู่ต้องพยายามเดาว่าเจ้าของกลุ่มเนี้ยคือใครเพื่อนๆอยากเห็นใครมาออกรายการนี้อยากรู้สกินแคร์รูทีนของใครเป็นพิเศษคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยหรือว่าทักไปหาพวกเขาหน่อยแต่ขอเป็นคนนอกวงการบิวตี้นะนักการเมืองเชฟครูสอนพิเศษครูสอนภาษานักข่าวนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดคนที่จะให้อิงสับรูทีนของเขาได้แบบไม่กักติดต่อมาทางอีเมลด้านล่างได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งทักอิงมานะเพราะอิงไม่สามารถดูได้ว่าคุณคือใครถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้อิงด้วยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับอิงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย